สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่สตูดิโอ Let's Go Interpreters เอพิโซด 4 คุณอยู่กับแป้ง ปุณศิรีชิวติค่ะ ในเอพิโซดที่แล้วนะคะเราก็ได้พูดถึงเรื่องของเคล็ดลับนะคะความสำเร็จของล่ามเนี่ยว่าสิ่งที่จะทำให้ลูกค้าพึงพอใจนะคะหรือว่าสิ่งที่ทำให้ลูกค้าชอบเนี่ยมันก็คือเรื่องของการให้บริการงานล่ามที่มีความถูกต้องแล้วก็รวดเร็วใช่ไหมคะแต่ปัญหาก็คือว่าในหลายๆครั้งในบางครั้งนะคะก่อนที่จะให้การล่ามที่ถูกต้องและรวดเร็วได้เนี่ยเราก็พบว่าเราฟังลูกค้าเนี่ยไม่เข้าใจนะคะหรือว่าบางครั้งเนี่ยคือเราฟังเข้าใจนะแต่เราสื่อความออกมาไม่ได้เราล่ามไม่ได้นะคะวันนี้นะคะแป้งจะขอพูดถึงเคล็ดลับนะคะที่เป็น quick fix ที่เราจะรับมือกับ 2 ปัญหานี้นะคะก็มาดูกันนะคะว่ามันจะมีวิธีการยังไงบ้างค่ะอย่างอื่นเลยนะคะก็เรามี 2 ปัญหานะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการฟังไม่เข้าใจนะคะหรือว่าฟังเข้าใจแต่สื่อความไม่ได้นะคะประเด็นในวันนี้นะแป้งพูดถึงเรื่องนี้ก่อนนะก็คือเราฟังไม่เข้าใจนะคะมาดูกันว่าในต้นตอนะคะหรือว่าประเด็นของการฟังไม่เข้าใจเนี่ยมันมีตรงไหนนะคะการฟังไม่เข้าใจอย่างพื้นฐานสุดๆเลยนะคะก็มักจะเกิดขึ้นกับน้องๆล่ามมือใหม่นะคะก็คือว่าอย่างสมมติว่าเป็นล่ามภาษาญี่ปุ่นเราอาจจะยังไม่มีความเชี่ยวชาญในภาษาญี่ปุ่นเชิงการทำงานมากนักนะคะหรือว่าคำศัพท์ที่เกี่ยวข้องกับเนื้องานหรือว่าตัวของบริบทต่างๆเนี่ยในหน้าแง่ของภาษาญี่ปุ่นอันนั้นเนี่ยเรายังไม่เข้าใจนะคะถ้าที่มาของปัญหาตรงนี้เนี่ยนะคะทำให้เราฟังไม่ออกเนี่ยต้องบอกว่าอันนี้ยังช่วยไม่ได้นะคะหน้างานนะหน้างานเรายังไม่สามารถช่วยได้จริงๆแต่ไม่ต้องกังวลค่ะมันจะมีวิธีการจัดการในระยะยาวนะคะจะมาพูดถึงประเด็นนี้เนี่ยในเอพิโซดถัดไปนะคะแต่ว่าวันนี้เนี่ยเราจะยังขอไม่พูดถึงประเด็นนี้นะอีกอันนึงที่ทำให้เรานะคะฟังไม่เข้าใจเนี่ยทั้งที่เราก็เชี่ยวชาญภาษาญี่ปุ่นในระดับหนึ่งแล้วนะนั่นก็คือตัวเราเนี่ยไม่เข้าใจเนื้องานของลูกค้าค่ะเพราะว่าเราไม่ได้อยู่หน้างานเราไม่ได้เป็นคนที่เข้าไปคลุกคลีกับเขาจริงๆนะคะไม่แปลกนะแม้กระทั่งบางครั้งเองเนี่ยเราฟังภาษาไทยเราก็ยังไม่เข้าใจถูกไหมคะเพราะเราไม่ใช่คนในวงการนั้นนะคะซึ่งในตรงนี้เนี่ยเราก็จะมาคุยว่าแล้วเราจะรับมือกันตรงไหนมีอีกอันนึงก็คือในกรณีที่คนพูดเองนะคะคือเขาพูดวกไปวนมานะคะจับใจความไม่ได้จริงๆนะคะซึ่งมีไหมมีแล้วก็ไม่ได้เป็นเฉพาะคนไทยด้วยนะเป็นไม่ว่าจะเป็นคนญี่ปุ่นหรือใครก็ตามนะคะที่พูดไม่รู้เรื่องก็มีนะคะแล้วเราจะมารับมือกับสถานการณ์ตรงนี้ยังไงวันนี้นะคะตัวของแป้งเองเนี่ยก็จะมาแชร์ในเรื่องของ quick fix นะคะเป็นเรื่องของวิธีการเอาตัวรอดเฉพาะกิจใส่ดอกจันตัวโตๆว่าเป็นของแป้งเองนะคะเพราะว่าก็เข้าใจว่าอาจจะมีพี่ๆหรือผู้เชี่ยวชาญหลายท่านมีวิธีรับมือกับเหตุการณ์อย่างนี้แตกต่างกันนะคะแต่ว่าแป้งก็จะขอแชร์สูตรของแป้งนะคะว่าเราจะรับมือกับสถานการณ์เฉพาะกิจตรงนี้นะยังไงโดยทั้งหมดนี้นะคะก็จะมีอยู่3ทางด้วยกันนะคะแล้วก็จะมาพูดถึงว่าใน3ทางนี้เนี่ยมีอะไรบ้างก่อนที่จะมาเลือกทั้ง3ทางนี้สำคัญไปกว่านั้นนะคะเวลาที่เราฟังไม่เข้าใจนะคะคือต้องใจเย็นๆต้องมีสติอยู่กับตัวก่อนนะคะอย่าเพิ่งสติหลุดแล้วก็อย่าแปลมั่วซึ่งตรงนี้นะคะคือไม่ดีเลยนะคะแล้วมันจะทำให้เราเสียเครดิตมากๆด้วยใจเย็นๆมีสติแล้วมาดูว่า3ทางแก้นี้คืออะไรนะคะในทางแรกเลยนะคะเวลาที่ฟังแล้วไม่เข้าใจเนี่ยถามกลับค่ะนะคะน้องๆหลายคนเนี่ยคือไม่กล้าที่จะถามกลับเพราะว่าจะกลัวว่าจะดูไม่ดีหรือจะถูกดุนะคะแต่การแปลมั่วเนี่ยมันจะยิ่งทำให้แย่กันเข้าไปใหญ่นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยให้ถามกลับเลยว่าขอโทษนะคะรบกวนให้อธิบายตรงนี้ซ้ำหรือตรงนี้มันคืออะไรคะข้อดีของการถามกลับนะคะก็คือว่าเราจะได้เนื้อหาที่ถูกต้องนะคะคุณภาพของการแปลมันยังมีอยู่แต่ข้อเสียของมันก็คือมันก็เสียเวลาถูกไหมคะเราสูญเสียความรวดเร็วในการให้บริการแล้วลูกค้าที่เป็นคู่สนทนาเนี่ยคือเขาก็อาจจะรู้สึกหงุดหงิดได้นะคะก็อาจจะเป็นประเด็นเรื่องของเครดิตด้วยเรื่องของความน่าเชื่อถือตรงนี้ด้วยใช้ได้นะคะแต่อย่าใช้บ่อยแนะนำว่าใน1การสนทนาเนี่ยก็ไม่ควรจะใช้วิธีนี้เกิน2ครั้งนะคะทีนี้ทางที่2นะคะในเราใช้โควต้าถามกลับแบบหมดละนะคะ2ครั้งแต่ว่าเราก็ยังไม่เข้าใจอยู่ดีนะคะทำยังไงอันนี้แนะนำว่าให้แปลตรง
นะคะแปลตรงเนี่ยก็คือจะเป็นเรื่องของเป็น direct translation นะคะซึ่งตรงนี้เนี่ยมันก็จะทำให้เราสามารถแก้ไขปัญหาเฉพาะกิจตรงนี้ไปได้แต่ก่อนที่จะแปลตรงเนี่ยเราต้องบอกกับลูกค้าก่อนนะคะว่าในข้อความตรงนี้เนี่ยขออนุญาตแปลตรงนะคะหรือภาษาญี่ปุ่นนะคะถ้าลูกค้าเป็นคนญี่ปุ่นแล้วก็จะบอกว่าซูมิมาเซนจกคุยากุนินาริมัสกะจกคุยากุซาเซเตอิตาดาคิมัสกะเพื่อให้รู้ว่าคือข้อความเนี่ยมันเป็นการแปลตรงคำต่อคำ word ต่อ word จริงๆนะซึ่งบางครั้งนะคะมันเวิร์กเพราะว่าอะไรเพราะว่าลูกค้าเนี่ยเขาเข้าใจเนื้องานกันอยู่แล้วค่ะเขาแค่อยากจะพูดคุยกันและคือเขาต้องการที่จะแบบตัวช่วยทางด้านภาษาบางอย่างเท่านั้นเองนะคะแล้วมีเราอยู่คนเดียวนั่นแหละที่ไม่เข้าใจเนื้องานเพราะฉะนั้นการแปลตรงในหลายๆสถานการณ์ก็ทำได้นะคะแต่ข้อดีคือความรวดเร็วนะคะลูกค้าไม่ต้องมาเสียเวลาให้เราเข้าใจนะคะแต่ข้อเสียก็คือแน่นอนคุณภาพในการล่ามเนี่ยมันก็จะดรอปลงใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นเช่นเดียวกันคืออย่าใช้บ่อยนะคะไม่อย่างนั้นแล้วเนี่ยความน่าเชื่อถือความไว้วางใจเครดิตเนี่ยคือจะแย่มากๆเลยนะคะทางที่3ก็คือวาดรูปค่ะในบางสถานการณ์นะคะที่มีการพูดคุยถึงหลายๆกลุ่มคนหรือว่ามีผู้เกี่ยวข้องน่ะหลายบุคคลมากยิ่งฟังยิ่งมึนวกไปวนมาเอาตกลงใครทำอะไรให้ใครกันแน่นะคะอันนี้เนี่ยแป้งก็จะใช้วิธีการวาดรูปเหมือนกับเป็น flow chart เลยนะว่าคือ A ไป B แล้วจาก B ไป C จาก C ไป D อะไรว่าไปนะคะต้องบอกว่าวิธีนี้เนี่ยลูกค้าชอบนะแล้วมันก็ทำให้เราคือล่ามได้โดยที่ไม่ต้องล่ามเพราะพอเราเวลาที่เราวาด flow chart จบอะค่ะลูกค้าเขาก็เห็นได้อยู่แล้วถูกไหมเพราะฉะนั้นนะคะส่วนใหญ่วิธีนี้เนี่ยเวิร์กแล้วก็ลูกค้าชอบแต่ข้อจำกัดของมันก็คือว่ามันจะใช้ได้เฉพาะบางสถานการณ์เท่านั้นนะคะซึ่งตรงนี้เนี่ยก็อยากจะให้น้องๆได้มีการมาประยุกต์หลายๆอย่างนะคะสรุปก็คือทั้ง3วิธีนี้เวิร์กนะคะแต่อย่าลืมว่ามันเป็นแค่ quick fix หรือวิธีการเอาตัวรอดเฉพาะกิจนะคะใช้ได้แต่อย่าใช้บ่อยนะคะเพราะว่ายังไงซะเราอย่าลืมว่าบทบาทของเราคือเราทำให้คน2คนเข้าใจกันในเวลาอันรวดเร็วนะคะทีนี้ในตัววิธีการแก้ไขเฉพาะกิจตรงนี้เนี่ยแป้งเชื่อว่าหลายๆคนนะคะพี่ๆหลายๆท่านก็อาจจะมีเคล็ดลับส่วนตัวเป็นของตัวเองนะคะใครมีของดีอะไรนะคะอย่าเก็บไว้คนเดียวนะคะอยากจะได้มีการแบ่งปันกันนะคะโพสต์ในช่องคอมเมนต์ข้างล่างตรงนี้มาพูดคุยกันได้ด้วยนะคะอย่าลืมว่ายิ่งเราเป็นผู้ให้เราก็จะยิ่งได้มากขึ้นนะคะสำหรับวิธีการจัดการในระยะยาวนะคะกับปัญหาฟังแล้วไม่เข้าใจเนี่ยเพื่อให้เราเป็นล่ามที่ดีขึ้นเป็นล่ามที่ลูกค้าชื่นชอบนะคะหรือเป็นล่ามที่ใครๆก็ต้องการมากขึ้นทำยังไงบอกได้เลยมีวิธี แต่ว่าให้ติดตามในตอนต่อไปนะคะเพราะฉะนั้นอย่าลืม subscribe เพื่อไม่ให้พลาดข้อมูลดีๆตรงนี้ด้วยนะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณค่ะ